สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับตัวอุปกรณ์ผมเพาะชำไว้นะครับเป็นระบบน้ำหยดอัตโนมัตินะครับก็จะมีชุดทุเรียนนะครับแล้วก็ต้นสตอที่เราเพาะมาจากกรุงเทพเรามาต่อยอดนี่ครับก้อนโซลินอยด์ตัวนี้นะครับซื้อที่ตามอินเทอร์เน็ตแล้วก็ต่อเข้ากับก๊อกน้ำเป็นไฟ220 โวลต์เนี่ยครับแล้วก็ผมจะควบคุมผ่านโปรแกรมตัวนี้นะครับใช้ผ่านโปรแกรมตัวนี้นะครับ EV Link โอเคเนี่ยครับผมก็จะรดน้ำต้นไม้ในบ้านนะครับก็คือเขาไอคอนนี้โอเคตัวนี้ครับสังเกตตัวนี้น้ำจะยังไม่ไหลนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมเปิดนะครับทำงานแล้วก็จะทำงานนะครับทุกหัวนะครับจะทำงานผมใช้หัวสีเขียวเพราะว่าน้ำมันจะอัตราเท่ากันแต่พอดีว่าหัวหมดเลยต้องใช้เป็นแบบหัวสีส้มแล้วก็ปรับให้เบาๆเอาโอเคเนี่ยครับพอผมสั่งปิดนะครับเพื่อนสั่งปิดค่อยๆหยุดหมดละประมาณนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูกล่องกันตัวนี้ครับติดตั้งแบบธรรมดาเลยนะครับพอผมสั่งเปิดนะครับนี่คือสภาพปกติคือจะไม่ทำงานนะครับสั่งเปิดจะได้ยินเสียงแต๊กนะครับนี่คือระบบทำงานแล้วข้างนอกจะติดก็จะปิดฟังเสียงนะครับเรียบร้อยครับเพื่อนๆอุปกรณ์ตัวนี้สามารถตั้งเวลาได้นะครับเราสามารถตั้งเวลาให้เปิดและปิดกี่โมงคนนี้ได้หมดนะครับเซตเวลาได้ทำทุกๆกี่ทุกเวลาทุกๆวันหรือเปล่าหรือว่าทุกๆช่วงเวลาไหนนะครับเปิดและปิดได้โอเคประมาณนี้ครับเพื่อนๆโอเคครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณครับ